รถถังที่มีอำนาจท่วมท้นในสนามรบทำลายล้างทุกสิ่งที่ขวางหน้าเกราะกันกระสุนอำนาจการยิงที่ทำลายคู่ต่อสู้อย่างท่วมท้นวันนี้เรามาดูโลกของรถถังอันทรงพลังในภาพยนตร์แต่ละเรื่องกันค่ะนี่คือภาพยนตร์ในปี 2018 T-34 ในตอนแรกของภาพยนตร์ฉากการต่อสู้กำลังเกิดขึ้นกับหน่วยยานเกราะของเยอรมันในฐานะภาพยนตร์รัสเซียเป็นผลงานที่รวบรวมเรื่องราวการต่อสู้อันทรงอำนาจของ T-34 ได้เป็นอย่างดีเมื่อเยอรมันบุกสหภาพโซเวียตในปี 1941 T-34 จึงเป็นรถถังที่สร้างความหวาดกลัวให้กับชาวเยอรมันด้วยความใหญ่โตมหึมาและสมรรถนะอันมหาศาลตามลักษณะของ T-34 T-34 ใช้เชื้อเพลิงเป็นน้ำมันดีเซลซึ่งค่อนข้างเสถียรกว่าน้ำมันเบนซินและเกราะด้านหน้าได้มีการออกแบบให้เอียง 60 องศาเพื่อให้กระสุนของฝ่ายตรงข้ามกระเด็นออกรุ่นเริ่มต้นติดตั้งปืนรถถัง 70 มม. และน้ำหนัก 26 ตัน แต่สามารถวิ่งได้ที่ 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ดังนั้นความคล่องตัวจึงเหนือกว่ารถถังในยุคเดียวกัน ในช่วงสงครามเยอรมันโซเวียตที่ 34 มีอำนาจเหนือรถถังเยอรมันในแง่ของอานุภาพการยิง ความคล่องตัวและเกราะหุ้มอย่างไรก็ตามเนื่องจากเทคโนโลยีการสื่อสารที่ไม่ดีทำให้พวกเขาประสบปัญหามากมายในสนามรบจริงซึ่งการสื่อสารระหว่างรถถังเป็นสิ่งที่สำคัญมากไฮสกูเดเลียนหนึ่งในนายพลที่เก่งที่สุดของเยอรมันเมื่อได้เห็น T-34 ในช่วงเริ่มต้นของสงครามเยอรมันโซเวียตถึงกับกล่าวว่ารถถังนี้เป็นรถถังที่ดีที่สุดในโลกในภาพยนตร์ T-34 คุณมักจะได้เห็นรถถัง T-34 วิ่งได้เร็วฉันเดาว่าผู้กำกับทำขึ้นโดยมีจุดประสงค์เพื่อแสดงข้อดีของ T-34 ด้วยความเร็วที่เร็วกว่ารถถังของเยอรมันข้อเสียอย่างหนึ่งของหนังเรื่องนี้ก็คือใช้สโลว์โมชั่นมากเกินไปแต่ฉากต่อสู้รถถังใน T-34 เป็นที่น่าประทับใจมากภาพยนตร์เรื่องที่ 2 ก็คือ 007 Golden Eye ในปี 1995 นำแสดงโดย Pierce Brosnan เจมส์ บอนด์ถูกส่งตัวไปยังรัสเซียเพื่อกวาดล้างองค์กรอาชญากรรมที่เพิ่งเกิดขึ้นใหม่หลังสงครามเย็นมันเป็นรถถังที่เจมส์ บอนด์เลือกใช้เพื่อช่วยเหลือผู้หญิงที่ถูกลักพาตัวจากคนร้ายการไล่ล่าโดยใช้รถถังครั้งแรกในประวัติศาสตร์ภาพยนตร์ก็เกิดขึ้นรถถังคันนี้ที่เจมส์ บอนด์ใช้วิ่งเหมือนขับรถสปอร์ตก็คือรถถัง T-55 ที่มีธงของโซเวียตในปี 1960 รถถังคันนี้ซึ่งได้รับความนิยมมากที่สุดในประเทศคอมมิวนิสต์ในช่วงสงครามเย็นได้ชื่อว่าเป็นรถถังที่ผลิตได้มากที่สุดในประวัติศาสตร์โดยมีการผลิตมากกว่า 100,000 คันมันเป็นรถถังที่มีหุ้มเกราะหนาถึง 20 เซนติเมตรซึ่งเป็นเกราะที่หนาที่สุดในเวลานั้นและในการเผชิญหน้าแบบตัวต่อตัวมันเป็นรถถังที่ดีที่สุดตลอดกาลฉากไล่ล่ารถถังซึ่งกล่าวกันว่าใช้เวลาถ่ายทำ6 สัปดาห์ถ่ายทำที่เซนต์ปีเตอร์เบิร์กในประเทศรัสเซียว่ากันว่าเหล็กตีนตะขาบถูกแทนที่ด้วยยางเพื่อป้องกันยางมาต่อยในเมืองจากน้ำหนักของรถถังซึ่งมีน้ำหนักถึง 36 ตัน อ
อันดับที่ 3 เป็นภาพยนตร์ของรัสเซียในปี 2013 นั่นก็คือภาพยนตร์เรื่อง White Tiger Я тоже про него слыхал. ภาพยนตร์เรื่องนี้สร้างขึ้นในรัสเซียแต่เล่าถึงความน่ากลัวของรถถังเยอรมันทีเกอร์ที่เริ่มใช้ในปลายปี 1942มีเกตเล็กเกตน้อยที่แสดงให้เห็นถึงพลังของรถถังเยอรมันทีเกอร์ในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 ตามบันทึกการรบของอัลโตคาลิอุสวีรบุรุษของหน่วยยานเกราะเยอรมันมีบันทึกว่าแค่รถถังเยอรมันทีเกอร์แค่ 2 คันก็สามารถเอาชนะกองพันโซเวียต 1 กองพันและรถถัง T-34 6 คันได้รถถังทีเกอร์มีปืนยิงในรถถังขนาด 88 มม. ซึ่งเป็นปืนรถถังที่ดีที่สุดในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 และเกราะหนาถึง 100 มิลลิเมตร ซึ่งเป็นการป้องกันที่แข็งแกร่งมากอัตราส่วนการแลกเปลี่ยนระหว่างรถถังทีเกอร์กับพันธมิตรคือ 1:10 ซึ่งกล่าวกันว่าสร้างความหวาดกลัวให้กับทหารรถถังฝ่ายพันธมิตรเป็นอย่างแท้จริงอย่างไรก็ตามรถถังทีเกอร์ก็มีจุดอ่อนเช่นกันเนื่องจากมีน้ำหนักมากถึง 57 ตันซึ่งใช้เชื้อเพลิงมากเกินไปและต้นทุนการผลิตสูงกว่ารถถังยานหุ้มเกราะที่ 5-2 เท่าและ3เท่าของรถถังยานหุ้มเกราะที่ 4 ดังนั้นเยอรมันซึ่งขาดแคลนทรัพยากรจึงไม่สามารถผลิตได้มากนักБатальон ваш полностью погиб. Ты его видел? Да, видел. Белый тигр. Он нас сжег всех до одного. Ну, пожалуй, побольше других, только... ภาพยนตร์เรื่อง White Tiger มีความสนุกน้อยขณะรับชมแต่เป็นภาพยนตร์ที่ฉันสงสัยว่าพวกเขาสามารถนำรถถัง T-34 จำนวนมากมาเข้าฉากได้อย่างไรภาพยนตร์เรื่องที่ 4 นี้ถือได้ว่าเป็นผลงานชิ้นเอกที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ของภาพยนตร์รถถังนั่นก็คือภาพยนตร์เรื่อง Fury ในปี 2014 นำแสดงโดยแบรด พิตต์ แบรด พิตต์ซึ่งเป็นผู้นำทีมรถถังในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 และรถถัง Fury ของเขาก็เป็นตัวละครหลักฉันคิดว่าหนังเรื่องนี้น่าจะแสดงถึงความตึงเครียดของการต่อสู้ด้วยรถถังที่ดีที่สุดในภาพยนตร์เรื่องนี้เมื่อเห็นการยิงปืนกลจากรถถังไปยังทหารราบของฝ่ายตรงข้ามคุณจะรู้สึกได้ถึงความไร้ประโยชน์ของทหารราบที่ต้องเผชิญหน้ากับรถถังจุดเด่นของภาพยนตร์เรื่องนี้ก็คือการเผชิญหน้าระหว่างหน่วยรถถังเชอร์แมนของกองทัพสหรัฐกับหน่วยรถถังทีเกอร์ของเยอรมันเพื่อเพิ่มความสมจริงจึงมีการใช้รถถังทีเกอร์ซึ่งกองทหารอังกฤษยึดได้ในแนวรบแอฟริกาเหนือในปี 1943 และเก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์บอร์ดิงตันในอังกฤษและรถถังเชอร์แมน 10 คันถูกใช้ในการถ่ายทำฉากต่อสู้จริงโดยไม่ใช้ CGข้อได้เปรียบของรถถัง M4 เชอร์แมนก็คือความเก่งกาจซึ่งสามารถสร้างรถถังเพื่อวัตถุประสงค์ต่างๆโดยการติดตั้งอาวุธที่หลากหลายเข้ากับตัวถัง M4 เชอร์แมนใช้ปืนรถถัง 75 มม. พร้อมป้อมปืนที่หมุนได้ 360 องศาและไม่มีปัญหาในการต่อสู้กับรถถังที่ 3 และที่ 4 ซึ่งเป็นรถถังหลักของเยอรมันที่ผลิตในปี 1946อย่างไรก็ตามด้วยการถือกำเนิดของตำนานรถถังทีเกอร์รถถังเชอร์แมนไม่คู่ควรกับรถถังทีเกอร์ในแง่ของอำนาจการยิงและการป้องกันมันเป็นเรื่องยากสำหรับรถถังทีเกอร์ที่มีจำนวนน้อยจะสามารถต่อสู้กับรถถัง M4 เชอร์แมนซึ่งผลิตออกมาเป็นจำนวนมากได้และ M4A3E8ซึ่งปืนที่ใช้ในรถถังมีขนาด 76 มม. ซึ่งเป็นรุ่นปรับปรุงของรถถัง M4 เชอร์แมนเป็นรุ่นที่ผลิตมากที่สุดและเป็นรุ่นที่แสดงในภาพยนตร์รถถังเชอร์แมนเป็นรถถังหลักของสหรัฐอเมริกาและมีส่วนร่วมในแนวรบด้านตะวันตกแนวรบแอฟริกาและสงครามแปซิฟิก
เป็นรถถังที่มักปรากฏในภาพยนตร์ที่มีฉากของสงครามโลกครั้งที่ 2ซึ่งถูกนำไปใช้ในการต่อสู้ตลอดช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2เมื่อสงครามโลกครั้งที่ 2สิ้นสุดลงกล่าวกันว่าสหรัฐอเมริกายังมีรถถังเชอร์แมน 50,000 คันคุณจะเห็นได้ว่ามันมีจำนวนมากวันนี้เราได้รู้จักรถถังมากขึ้นผ่านทางภาพยนตร์หลายเรื่องกันเลยนะคะหากชมแล้วชอบฝากกดติดตามกันด้วยนะคะแล้วถ้าอยากให้ทำเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรเขียนคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ